สวัสดีครับและนี่คือรายการล้นฟีดครับเราจะเชิญคนดังคนในกระแสคนที่มีชื่อดังๆอยู่ในกระแสในฟีดมาพูดคุยกันจนล้นฟีดครับครับผมฟีดผมตอนนี้มีแต่ผู้หญิงใช่เป็นผู้หญิงแต่ว่ามันอยู่ในงานแต่งงานเป็นงานมงคลสมรสเห็นแต่ผู้หญิงที่คือเวลาผมดูเนี่ยงานแต่งงานอ่ะผมจะดูผู้หญิงมากกว่าผู้ชายอยู่แล้วช่วงเนี้ยเลิกดีมากจริงๆนี่เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมกับพี่เฟยอึดอัดมากๆเลยนะเวลาแบบว่าเขาขอพรเรื่องความรักกันอ่ะผู้หญิงทั้งประเทศหรือใครก็ตามทั้งประเทศขอพรเรื่องความรักว่าสาธุขอให้เจอผู้ชายที่ดีขอให้เจอคนที่ใช่ผมอยากบอกคนที่ขอพรแบบนั้นทั้งประเทศเลยนะว่าผมกับพี่เฟยไม่สามารถอยู่หลายๆที่ในเวลาเดียวกันได้เวลาที่คนบอกขอคนที่ดีขอคนที่ใช่ที่แน่ๆมึงจะไม่ได้กูเพราะถ้าเหมือนถ้ามันมีลิสต์มาขอคนที่ดีกูหลุดเลยหลุดออกจากโผเลยคุยเรื่องแต่งงานผมขอเรื่องฝีก่อนเรื่องแต่งงานช่วงนี้คนแต่งงานเยอะคนในวงการก่อนแล้วกันที่ดังๆเลยตอนนี้แต่งแบบโหวิวบรรยากาศสวยงามอะเจมส์จิพี่โฟมงานแต่งงานเขาสวยมากสวยแบบแล้วมึงเขาโชคดีอากาศหนาวใช่คนต่อไปนี่พี่แคนมีพี่แต้วนี่สุดท้ายนี่คู่นี้เนี่ยน่ารักมากชอบเลยเขาเล่นคอนเทนต์เนี่ยตลกดีนะแบบเขาแกล้งกันหรือแบบแซวกันใช่เมื่อกี้พูดถึงงานแต่งงานครับแต่ช่วงนี้ที่บอกว่าเทศกาลแต่งงานวันวาเลนไทน์ตอนสมัยมัธยมอ่ะมันก็ต้องมีบ้างที่เราอยากดูเป็นจุดสนใจฮอตไหมตอนเด็กอะฮอตเลยแปะตัวเองทำไมอะก็กลัวคนไม่มาแปะเอาเป็นคนไม่มั่นใจชิงแปะตัวเองแต่ก็มีอ่ะก็ต้องมีผู้หญิงมาแปะมีบ้างพอหอมปากหอมคอดอกกุหลาบมีให้เขาไหมเคยไม่ซื้อให้แต่เขาบอกว่าอยากได้ก็เลยคบกับคนหนึ่งอยู่ก็เลยคนอย่างมึงนี่น่าจะฉีกหัวทิ่มเลยใช่ร้านไอติมที่หนึ่งที่มันจะมีดอกกุหลาบทุกที่เลยดอกกุหลาบที่มันตัดแล้วก็เห็นป่ะแล้วมันจะวางอยู่ในแก้วที่ขวดประมาณนี้แล้วมีน้ำอันนี้ให้เธอขอก็ได้เราไม่สนหรอกว่าดอกกุหลาบจะ9,999 ดอกแต่ดอกเนี้ยเราเต็มมาให้โกหกหน้าด้านๆเลยไม่เคยซื้อแต่วันนี้แขกรับเชิญของเราเขาเป็นเพื่อนสนิทใช่อาจจะมีเกลียดกันบ้างบางครั้งแต่ว่าเดี๋ยวต้องมาคุยกับเขาว่าเขายังไงบ้างครับผมแขกรับเชิญของเราครับพี่ฝนและพี่นิวครับสวัสดีค่ะนิวคุณพี่เขาเรียกให้นั่งนี้ทำไมคุณพี่เป็นชอบกินแป้งโกกิผสมไม่ทำอะไรพูดไปเรื่อยวันนี้ปรบมือต้อนรับทั้งสองคนอีกรอบนะครับวันนี้เดินมาจะมีแฟนมาส่งค่ะไม่ได้มาหรอแฟนแก๊ปเอายิบขยันนะไม่ใช่แฟนเป็นแก๊ปวอล์กแก๊ปปกติมีแก๊ปโบแต่ว่าเป็นมอเตอร์ไซค์แก๊ปวอล์กเดินเป็นเพื่อนนี่เป็นแก๊ปโบ๊ทมาลงตรงเนี้ยคลองนะคืออ่านยากแต่เดี๋ยวแต่แฟนขยันดีนะครับขอบคุณนะครับทำหลายอย่างเข้าคอนเซ็ปต์รายการหน่อยคือรายการนี้ชื่อรายการล้นฟีดอยากรู้ว่าพี่สองคนเนี่ยสนใจฟีดเกี่ยวกับอะไรขอดูในมือถือได้ไหม explore ได้ไหมคือ explore เนี่ยมันจะไม่สามารถโกหกได้ใน TikTok เนี่ยเขาดูกระเทยกินแมงกระเทยเป็นแมงเลยนะกระเทยกินแมงดูหนังพนอดราม่าอะไรอย่างนั้นก็จะเป็นส่วนใหญ่กินปลานึ่งเป็นของกินแล้วก็แบบเรื่องชาวบ้านบ้านใครทำอะไรยังไงเดี๋ยวก็มีข่าวเป็นวงการบันเทิงเกือบทั้งหมดเลยนะกับเรื่องเมาเจ้าหญิงกลางหันศพเรื่องคอนเทนต์ชอบอะไรอย่างเงี้ยพี่นิวทางนี้ดีกว่าอยากรู้พี่นิวแชร์เน็ตให้หน่อยได้ไหมครับเขาสอนครับรอเล่นนี่รอไม่กดอะไรเลยเพราะว่าไม่มีเน็ตไปเติมเน็ตให้หน่อยคนบ้าจะเป็นอะไรแบบเนี้ยแบบท่องเที่ยวทำอาหารความสวยงามอะไรก็แบบคลิปตลกผู้ชายบ้างก็สมมติจะเป็นเอนเตอร์เทนเมนต์ใช่อยากรู้ว่าไลฟ์สดพี่ไลฟ์บ่อยแค่ไหนไม่ค่อยละไม่บ่อยสมัยก่อนบ่อยไม่บ่อยมากไม่บ่อยนะจริงเหรอแสดงว่าไอ้ที่มันเด้งขึ้นมาเพราะนานทีไลฟ์ใช่คนที่แคปคือมันจะเป็นอย่างนี้คือเวลาไลฟ์เนี่ยพวกเราเนี่ยทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้มีช่องเป็นของตัวเองกันนะ
แต่อีนี่กับเราก็จะเป็นติดชิลคือใครอยากจะแคปก็แคปไปเลยใครอยากจะเอาไปตัดก็เอาไปตัดเลย มันก็เลยกลายเป็นเหมือนแบบว่ามันรันอยู่ตลอดอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นแบบนั้นมากกว่าอะไรเงี้ยเพราะยังไงมันก็เป็นหน้าเรา ใช่สุดท้ายก็เป็นหน้าเราอยู่ดีเราก็ได้อยู่ดี อะไรเงี้ยเพราะเราก็ไม่รู้จะไปห้ามยังไงแล้วก็เอาไปเถอะค่ะซึ่งจริงๆอันเนี้ยคือเราไลฟ์กันทิ้งไว้นานแล้วและอีนิวเขาเป็นคนไปเอาไปตัดเอาไปตัดเสร็จปุ๊บมันก็เริ่มไวรัลพอมันเริ่มไวรัลคราวนี้ก็ นี่ไงกูปั้นมึง ถ้ากูไม่ได้ไลฟ์ใน IG กูแล้วก็มึงจะได้เกิดไหม ฝนไลฟ์อยู่แล้วฝนไลฟ์เป็นปกติอยู่แล้ว ไม่เคยบูม แต่ บ้าง เราเป็นคนตัด ใช่นี่แหละเจอแล้วตบมือค่ะ ถามถึงชื่อดีกว่า ชื่อ คริสติน่าแซ่แต้ ใครตั้ง ใครตั้งให้ ตั้งเอง ไม่ยอม มันต้องมีหนึ่งคนโกหก มึงย้อนไปดูไปมึงคริสติน่าแต่แซ่แต่กูนามสกุลกูให้ แล้วแซ่แต้ แล้วมึงจะเคลมไปทั้งก้อนเลยอ่ะ ก็คนละครึ่ง คริสติน่าคริสติ มา น่า จากไหนคริสติน่า นี่คลิปแรกว่าอัน ไม่ นี้ป่ะ เอาจริงๆนะอันเนี้ยคือตอนเนี้ยมันเป็นตอนที่พวกเราอะไลฟ์กันเสร็จแล้วก็ไลฟ์กันต่อนิดนึงฉันก็ไม่ได้เข้าไปอยู่ในกล้องแล้วอีนี่เขาก็เลยบอกว่ามึงอย่าทำตัวแบบนี้นู่นนี่นั่นอีนี่ก็ถามว่าเขาก็ร้องเป็นเพลงมึงร้องสิ จำไม่ได้แล้วลืม ใดๆอะไรอย่างเงี้ยพอเสร็จปุ๊บก็ว่าอุ้ย เย็น มัน ดังแล้วยิงเสร็จปุ๊บเราบอกอุ้ยคริสติน่าเวอร์คริสติน่านี่คริสติน่ากดเลย แต่ไม่อยากเป็นคริสติน่าอากิไม่ได้ ไม่ได้มันไม่ยูนิค มันไม่ยูนิค เราก็เลยนึกถึงความเป็นแบบชาวไทยเชื้อสายจีนไม่มีอะไรมาก มันชื่อฝรั่งอ่ะมึงเข้าใจป่ะ คริสติน่ากับแซ่แต่ซึ่งแซ่แต่อันนี้แปลว่าแซ่เดียวกับกูเลยนะ จริงไหมเนี่ย กูแซ่แต่ หรอ ใช่ บังเอิญมาก จริงแซ่แต่จริงแต่ว่าเราเป็นญาติกันสวัสดีครับ วันนี้ได้เจอญาติแล้วและขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการวันนี้ที่รอคอยใช่ก็ได้พบเจอญาติ ก็ถ่ายเดียวกันคือเขาร้องเพลงอ่ะไปดูร้องเพราะ ร้องพอเลย ร้องพอ ร้องพอเลย มันมีรายการหนึ่งเขาบอกพี่เคยไปประกวด แล้วมันมีที่เขากด ปุ่ม3 ปุ่ม ปุ่ม3 ปุ่มแล้วก็ผ่านแต่ไม่ได้อ่อน ใช่ เกิดอะไรขึ้นทำไมมันไม่ได้อ่อน เหมือนเขาคัดแบบเข้าแค่แบบ21ทีมอะไรเงี้ยเขาก็เอาแบบอะไรโชว์ที่มันแบบน่าสนใจอะไรเงี้ยเข้า แต่ว่าเรา แบบแค่ร้องอย่างเดียวอะไรเงี้ยคงแบบ เขาต้องการแบบโชว์ยิ่ง น่า ให จะ ญ่ เป็นชาเลนจ์อะไรอย่างเงี้ย เป็นชาเลนจ์จริงๆอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้ผ่าน ก็ถือว่าตอนนั้นเขาบอกว่าเราเสียศูนย์ไหม ไม่ได้เสียสูตรนะเหมือนแบบเขา เสียเซลล์ไม่ได้เสียศูนย์ คิดไม่รู้ดิคิดว่ามันแบบเหมือนแบบมันเหนื่อยมันไม่ใช่เหนื่อยมันรอนานมันอะไรเงี้ยก็เลยแบบรู้สึกว่าจะไม่ทำอีกแล้ว อาจจะไม่ไปประกวดอีกแล้ว จะไม่ไปทำอีกแล้ว รู้สึกว่าเสียเวลากับมันแล้วมาเยอะแล้ว อะไรอย่างเงี้ย เพราะถ้าเป็นพี่ฝนในวันนี้แล้วถ้าเป็นพี่นิวมาร้องอ่ะเป็นเราก็ตัดออกถูกไหม อยู่แล้วหน้าทำอะไรได้ โอ้ยเราไม่ได้เป็นกรรมการหรอก กูคงไม่ได้เป็นเหมือนกันไม่แต่วันนี้ทุกวันนี้ แมสแล้ว ดัง ดังแล้ว เพราะจากการที่เขาเป็นแชมป์ The The Voice Voice กี่ส UK มัย The Voice UK 4,500 คือเหรอ 4,000 ค่ะ 4,000 เชื่อป่ะตอนแรกผมเชื่อ ตอนที่คนพูดให้ผมฟังอ่ะผมเชื่อ มึงคือคน มึง ใน เป็น เน็ต บ้าเหรอ ไม่มันเคยมีในรายการในไทยก็มีที่คนเป็นแชมป์1,000 กว่าสมัยยังมีเลย ต้องประกวดตั้งแต่สมัยยุคสร้างสโตนเฮนจ์ ชอบไหมทุกคน ชอบ ค่ะ สนุก ชอบอะไรที่เป็นเอนเตอร์เทนเมนต์อยู่แล้ว ใช่ มันแบบสีสันชีวิตอ่ะ ดัง ดังแล้วถูกลวนลามในที่สาธารณะ อีกโดนจริงเหรอ โดนจริงคือยังไงอ่ะ โดนขนาดไหนขอเหตุการณ์ แบบบางทีคือเขาจะเห็นว่าเราเป็นคนตลก เล่นได้ อย่างเงี้ยบางทีแบบมากินเหล้ากับหนูหน่อย เราก็บอกไม่เป็นไรค่ะอะไรเงี้ยดึงหัว เฮ้ย ดึงหัวไปกินแล้วก็แบบจับกรอกปากอะไรเงี้ย แล้วเราทำไงตอนนั้นทำไง เราก็ไม่กินอ่ะ เราก็ไม่กินอ่ะ เขาดูเป็นคนใจเย็นอ่ะเขาไม่น่า ไม่ ใช่ เนี่ยมันจะค่อนข้างเรียบร้อยอะไรเงี้ยจะไม่ค่อยไม่ได้เป็นคนปะทะ ทำนมนั่นแหละค่ะ โอ้โห ก็จับทำตรงนั้นเหรอครับ ก็มาจับเลย คือผู้หญิงผู้ชายที่ทำ อันนี้ ผู้ชายก็มีผู้หญิงก็มี เขาจะเป็นสายแบบว่าเหมือนโดนแล้วเขาก็เฟดเลยเขาเดินกลับเลยเขาจะกลับเลย แล้วหลังก็เลยไม่เที่ยวผับเลย แต่ก็เข้าใจว่าเหมือนแบบชาวเน็ตก็เหมือนฟังเยอะๆก็มีความรู้สึกว่าเหมือนเราเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบกูรู้สึกสนิทกับมึงอะอะไรอย่างเงี้ยแต่เราไม่เคยเจอกันไงอะไรอย่างเงี้ยเราไม่เคยเจอกันค่ะครั้งแรกเจอกันครั้งแรกค่ะอะไรอย่างเงี้ย อยากให้น่ารักดีกว่า มาพูดคุยก่อนดีกว่า ครับผม ย้อนกลับไปคือต้องไล่มาตั้งแต่จุดเริ่มต้น ก่อนหน้าที่จะเข้ามาทำ เบื้องหน้า เบื้องหน้าพี่ทำเบื้องหลังมาก่อนทุกคนรู้อยู่แล้วทำโปรดิวเซอร์มาก่อน ค่ะ ขอย้อนกลับไปอีกก่อนทำโปรดิวเซอร์ทำอะไรมาก่อน ก็ลง จุดเริ่ แต ม ง ต้น ลงแตง ลงแต ลงแตงอยู่ที่พระประแดง เฮ้ยพระประแดงนี่คนพระประแดงเหมือนกัน นี่ฉันก็ลงพระประแดง สุขสวัสดิ์
อุ้ยตายแล้วดูเก๋ไปตายฉันอยู่แถวริมน้ำจ้ะ มันไหลเล่นไหม อุ้ย โคตรไหลเลยตัวไหลเลยแหละ เด็กพระประแดงทำอะไรนะลงแตงเหร ก็ อ ลงแตงอยู่อะไรอย่างเงี้ยลงแตงจริง เหรอ สมมติว่าอันเนี้ยสมมติว่าขายของผลไม้สดแม่ขายของผลไม้สดอยู่ในตลาดใช่ไหมทุกเย็นก็จะต้องมีลงแตงใช่ป่ะเขาก็จะขับกระบะมาแตงมันก็จะสูงแบบว่ามึงเคยเห็นรถแตงป่ะกูกับน้องจะเป่ายิงฉุบกันว่าใครจะอยู่ข้างบนแล้วอีกคนอยู่ข้างล่างเพราะอีกคนอยู่ข้างล่างคือต้องรับแล้วลงเข็ม มันหนัก ไอ้เหี้ยมันเหนื่อย ขึ้นเข้าใจป่ะแล้ววันนั้นกูโชคดีกูก็แบบว่าเหมือนแบบว่ากูได้อยู่ตัวบนกูโยนอย่างเดียวเลย สนุกเลย โดดอีน้องกูก็ยืนอย่างงี้กดส้นแบบไม่รับแม่ฟาดเลยหมดเลย2 คนลงแตงจริงเหรอเนี่ย ลงแตงจริง จริงเหรอไม่รู้ว่าพูดเล่นนะเนี่ย เรื่องจริงลง เรา แต มึง ง ลำบากจริงๆเหรอ ไม่ได้ลง ไม่ใช่เขาก็มีโซมีสวน ลง เป็นเจ้าของ ก็ แต่ เงิ ว่าน มัน อ ก็ ยู่ ต้องทำเป็นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วก็ขายทุเรียน เพราะฉะนั้นทุเรียนเราก็จะเคาะเป็น แล้วช่วงที่แบบฝึกมีพลาดแบบลงหน้าเราไหม นี่ไง เนี่ย ไปเที่ยวอยู่ปากทาง อันนั้นแหละแต่จริงๆแล้วก็ทำมาหลายอย่างแหละแต่จริงๆก็อันนั้นก็เป็นแบบว่าเป็นช่วงเด็กๆที่เราทำแต่ว่าหลักๆก็ทำ พอเข้ามาแล้วก็เข้ามาเป็นโปรดิวเซอร์ ใช่ยิงยาว เป็นโปรดิวเซอร์อยู่นานแค่ไหนพี่ 10 กว่าปี 10 กว่าปี ซึ่งทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่ ทำอยู่ ต่อให้เข้ามาอยู่ดังแล้วใน TikTok ก็ยังไม่ทิ้ง นี่ดังแล้วเหรอ ดังแล้ว แล้วรายการทุกรายการดังหมดด้วย เออ คือตอนนี้ประมาณกี่รายการที่โฮอยู่ตอนนี้ 400,000 กว่า 400,000 ถือว่าน้อยมากนะ น้อย เพราะว่าคุณดิว พี่มีงานแค่นั้นหรอทำไมทำได้รายการ ใช่ไหม ตอนนี้ทำอยู่กี่รายการนะที่ล่าสุดที่ รายการเดียว ถือว่าเยอะนะ ถือว่าเยอะนะ คุณภาพ เขาเรียกงานเลือกงานคุณภาพ ใช่ไหมล่ะ พี่ไม่เลือก อันนี้คือรับแบบหวานแห ตัว รับแบบกูรับไปก่อนกูไม่มีงาน แต่อันนี้คือคนจริงนะ 400,000 งานนะของฉันก็จะได้เงินแบบนิดๆหน่อยๆแต่ว่าอาจจะเป็นแบบว่าเงินไม่เท่าไหร่แต่ว่างานเดียวของคุณได้เงินเท่าไหร่นะ 300เป็นรับงานยกขา ยกขา เรียกไทย มาถ่ายงานยกขา จะยกเขาเพื่อรีบเต้นรีบถือดอกเราอะไรอ่ะ เคยอะไรอย่างนี้เรามีแถมพิเศษบ้างไหม ก็คือพยายามพูดกับเขาแต่เขาไม่เอาก็แบบธรรมดาก็พอ ไม่เขาไม่บอกว่าครึ่งไหมมึงก็บอกว่าครึ่งค่ะแล้วมึงไปครึ่งอะไรหัวข้าว แหมคนแก่ก็ปวดอ่ะดิแล้วลงน้ำมันได้ด้วยกูไม่ได้เลยเจ๊งไม่แล้วที่รู้ป่ะตอนนี้กี่แหละ10 ก็เยอะอยู่ก็เยอะอยู่ก็เกิน10ยังรับเพิ่มอยู่ไหมหรือว่าพอแค่โฮ ก็ไม่เป็นไรคือของพวกออนไลน์มันไม่ได้เป็นวงจรมันจะไม่ได้เป็นวงจรยาวเนาะมันก็จะเป็นแบบช็อตเทอมอะไรอย่างเงี้ย รายการใหม่ๆมาติดต่อ มันก็จะเป็นไปใหม่มามันก็จะแบบอันเก่าที่มันแบบรันไปแล้วมันก็จะเวียนไปอะไรเงี้ยมันก็รันไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย พี่นิวว่าพี่นิว อ่า ก่อนอยู่ในวงการอ่ะก่อนเข้ามาแบบเป็นเบื้องหน้าตรงเนี้ยที่คนรู้จักเนี่ยทำอะไรมาก่อนครับพี่ เคยเป็นพิตตี้ค่ะ เป็นพิตตี้แบบไหนมันมีหลายแบบ แล้วนะมึงเป็นพิตตี้ขายน้อยหน้าเหรอ ขายรถหุ้มเกาะ ขายพิตตี้ขายนมพุ่มกรอบดีแปลว่าดูบ่อยเหมือนกัน อยากเป็น แต่ไม่มีโอกาส ไม่แต่จริงๆคือก่อนเข้าวงการคืออีนิวเป็นรับของเล่นไฮโซ คืออะไรเป็นของเล่นไฮโซ ยังไงคืออะไร ก็คือไปเที่ยวตามผับตามอะไรหรูๆอะไรเงี้ยเป็นของเล่นไฮโซ เป็นหน้าแบบ ไฮโซเกี่ยวขวะเจ๊กลากไปไทยลากมา เป็นผู้หญิงอย่างว่า มึงแป๊บนึงนะกูว่าเทมยังไม่ได้ ไม่ได้หรอกเรามาก็ไม่ได้เลยแล้ว เอาจริงๆทำอะไรมาก่อนเข้าวงการ ก่อนที่เป็นไกด์ ไกด์ ใช่ ไกด์ เป็น จริง ไกด์ เป็นไกด์คือแบบหมายถึงว่าในกรุงเทพหรือว่าใน เอาบาวค่ะต่างประเทศ เอามา ส่วนมากจะเป็นประเทศอะไรประจำเป็นหลักเป็นแหล่ง ก็จะมีเฟรนช์โพเนลิเซียตาฮิติคองโก ที่คองโกตอนนั้นเกิดเหตุการณ์อะไรบ้างมันที่เราเคยไปที่คองโกตอนนั้น ก็มีเรื่องของคือเราไปดูลิงกอริลลาตอนนั้น หรือคองโกดังมากนะกอริลลา ใช่ครับ มันมีช่วงหนึงที่เป็นฟีดขึ้นมาเลย ใช่ แล้วก็พอไปปุ๊บทีนี้พอเขาเรียกว่าตัวผู้ ใช่คือ ตัวอย่าง คนนึงก็เรา จ่าฝูงอะ ลิงตัวผู้ลิงไล่ดิฉัน อ๋อเขาก็นึกว่าเรามาเข้าเขตเขา ใช่ ไล่ ลูกหัวรอดหมดเลยไกลไม่รอด แต่เขาเป็นไกด์จริงๆเขาเป็นไกด์จริงๆเป็นไกด์แบบไปเกาหลีฮ่องกงอะไรอย่างเงี้ย
ไปแก๊งจริงๆไปแก๊งจริงๆ ไม่เป็นอยู่นานป่ะพี่ตอนนั้นเป็นอยู่นานป่ะ ครึ่งปีนึงอะไรประมาณเนี้ย ก็ไม่ถึงเลิกท ก็ได้งานมารับงานยกขาเนี่ยค่ะก็เลยเลิก ทั้งสองคนรู้จักกันมานานแค่ไหนพี่ คือจริงๆแล้วก็เห็นกันมาตลอดแหละหมายถึงว่าเขาก็เป็นแบบพวกแบบว่าเน็ตไอดอลมาอยู่แล้ว อุ๊ยตาย อุ๊ยตาย อ๋อจริงๆนี่คือเป็นเน็ตไอดอลนะใช้คำว่าเน็ตไอดอล ำอัน ได้ นี้คือ นะ เบื้องหลังแล้วนี่แมวมองนะ ไม่ใช่เขาก็เป็นแบบถ้ามึงไม่ได้กูแล้วก็ป่านนี้ก็ใช่โถถ้ามึงไม่ได้กูแล้วก็มึงยังขายของแกงบูดอยู่เลยค่ะ เอ้า แต่ก็รู้จักกันมาประมาณนึงแล้วล่ะ กี่ปีอะถึง5 ปีไหม เลย เลย10 ปี เลย เจอได้ไงอยากรู้ เจอครั้งแรกเลย คือคนประเภทไหนมันก็จะดึงดูดคนประเภทนั้น ใช่เขาคือผู้จัดการเขาเป็นคน มือปั้นเขาเรียกว่ามือปั้น มือปั้น หนึ่งปั้นเขาเรียกเน็ตไอดอลแล้วกัน เพราะอันเนี้ยปั้นพี่นิวคนห ขึ้ นึ่ น ง มาละ เฮ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ พูดแค่นี้ไม่ได้นะคะดิฉันฟ้องนะคะอีเนี่ยตลอดจะมาปั้นฉัน นี่นะบอกว่าจะปั้นในที่เสร็จแต่ไปจะฟ้องใครรู้ป่ะอบตก็เป็นก็ไม่จะฟ้องอีกทีฟ้อง เขาเป็น อะไร จ่า เขาเคยมาฟ้องนี่เหมือนกับแบบมึงเจอแน่ขึ้นศาลก็แต่ศาลพระภูมิ แล้วบอกว่าจะฟ้องการจะฟ้องสขสกูบอกส่งความสุขใครนั่นเป็นสคบค่ะ ไปบ้านก็มีนี่คนนึงพี่โอ พี่โย จริงๆถ้าเอามา3 คนกูว่าตลกมากเลย ไม่ถ้าอีนั่นมาตอนนี้นะแฟตแล้วนะก็คือจะประตูนี้ ทั้งวันเลยเหรอ ทั้งวันคืนนี้บอกก่อนเลยนะเขาไปออกรายการเขากินตั้งแต่บ่าย 2มึงเคยเจอแฮงโอเวอร์เวอร์ชันผู้หญิงป่ะกินเสร็จไปสักไม่อำ ไปสักต่อ สักจริงๆ ขึ้นไปข้างบนชั้น 3ไปสักตรงมือเนี่ยแหละ ม แล้วกูบอกโยเนี่ยเขาดูดิรูปสักเป็นรูปอะไร เมาแล้วเกาตอนนี้เป็นแผลเวอะอยู่ จริง ก็ต้องแก้ไหมหรือว่าทิ้งป ไม่มีตังค์ มึงฟันมันอะดัดฟันคนเราดัดฟันไม่เกินกี่ปี ปีหนึ่งสุดๆปี2 ปี โยดัดเท่าไหร่ ก็ตั้งแต่สมัยจอมพลปอ่ะ พี่เลือกปั้นคนแบบไหน อยากรู้ ไม่ได้ เลือกป่ะหรือจริงๆก็คือถ่ายไปเรื่อย ไม่เพราะว่าร้านโยต้องบอกก่อนว่า คือเด็กมันก็เดินมาขายของมั่งเดินมาอะไรมั่งแบบนู่นนี่นั่นก็ถ่ายไปก็เอ็นดูอะไรอย่างเงี้ย อยากรู้เรื่องนี้บ้างพูดถึงเรื่องการที่แบบว่าการปั้นคนของพี่พี่จะผมเห็นบ่อยมากคือไอ้คำว่ากล้องกินคนของพี่มันคือยังไงวะ กล้องกูเป็นไง กล้องมันมากเลยถ่ายใครก็ไม่รอด โอ้โหพี่ลูกเกด คือกูอ่ะก็ไม่เข้าใจนะว่ากล้องกูอะมันไหนเว้ยแล้วกูก็ถ่ายอีนิวอ่ะคือไม่เคยให้ถ่ายเลยนะอีนิวก็จะอยู่อย่างงี้ตลอดแบบตลอดเวลาแบบเหมือนแบบจนกูแบบว่าอีกล้องกูมันเป็นอะไรวะแบบกล้องกูมันเป็น นี่ อะไร คือทีวีนี่คือดีขึ้นแล้ว ทีวีดีแล้ว โหอิงยังไม่รอดเลยอ่ะ อิงรอด ทำอะไรอ่ะ คือกูไม่รู้จนกูมารู้ที่ว่ากูไปกด EHD อะไรก็ไม่รู้ว่า แล้วมันเป็นแบบแล้วไฮไลท์เยอะๆ กูไม่รู้ว่ามันคือมันต้องไปกดอันนั้นออกอะที่มันจะแบบ มันฟิลเตอร์ของอะไรสักอย่าง ของสักในกล้องอ่ะ อันนี้รอดนี่รอด อุ๊ย น่ารัก วันนี้ขอลองได้ปะเพราะว่าเราจะมีคำถาม ลองถามเฟยกับมะ อาจารย์ตามเซนนะ ตามเซน โอเค ท่านผู้สองคนอยาก กลัวเนี่ย มึงจะกลัวอะไรล่ะมา5 4 3สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ สวัสดีครับ ชื่อเบสครับ น้องเบสน้องชื่ออะไรคะ ชื่อโคบี้ครับ วันนี้พี่ถามเลยดีกว่านะคะ ครับ ถ้าเกิดตอบคำถามนี้ได้นะคะ ได้ได้เงินรางวัลนะคะทำสีผมใหม่เนาะ ได้ โอเค ครับสิผมใหม่พี่ คำถามว่านมหนูนมแมวนมหมูนมอะไรกินได้คะ น้องหนูครับ นมหนูเป็นคำตอบที่ คำตอบที่ เป็นคำตอบที่ โอ้ ผิดค่ะ ต้องนมอะไรคะ นมแมวกับนมหมูกินได้นมหนูมันคืออยู่ในส่วนของรสแค่อิงก้า อ้าวนมหนูกินไม่ได้เหรอคะ ไม่เคยกินครับ หนูกินแต่นมเลยลูก นมแม่ครับ เก็ตฟิลมา ไม่เก็ตเลยมันจะใกล้มากเลย อยากรู้ตอนนี้คือพี่ฝนเป็นผู้จัดการให้พี่นิวปะ ไม่ใช่แต่ก็มีดูงานบ้างบางงานอะไรอย่างเงี้ยที่แบบติดต่อไปทางอีนี่ เขาบอกว่าตอนแรกพี่รับงานเองแล้วมั่ว ไม่รับ ไม่รับเลย ไม่รับเลย แล้วไม่เป็นคุยไม่เป็น ไม่ใช่ คุยเป็นแต่ คุยเป็นแต่ไม่รับ สมมติเขาได้3 งานแล้วใช่ป่ะเขาบอกเขาพอแล้ว ใช้พอแล้ว เขาโอเคแล้วเพราะว่าเขาอยู่ต่างจังเขากินฉันก็ถามเขาว่ารูทีนของเธอวันหนึ่งเธอตื่นมาเธอใช้เงินกี่บาทเขาก็ไล่มาตื่นเช้ามากินต้มเลือดเท่าไหร่ 40 40โอเลี้ยง โอ้ย
น้ำอร่อย น้ำอร่อย25 น้ำตามใจฉันเอาน้ำตามใจฉัน 25 วันก็ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวก็อีก40 ไม่ถึง15 บาท พูดจริงป่ะ ก๋วยเตี๋ยวชามละ ด้วยเล็ก เตี๋ยวเรือเหรอ 15ไม่เล็กนะก็อิ่มนะ เพราะว่าตอนกลางวันไปเอาข้าวจากหลวงพ่อมาแล้วไง เทน ไปก็จะได้เป็น ก็รอหลวงพ่อ เกาเหลา ก็แล้วแต่แรนดอมคือวันหนึ่งเขาก็ใช้เงินแบบว่าไม่เกิน100แล้วเขาก็คือแบบว่า ต่างจังอะต่างจัง ต่างจังเขาก็ไม่ได้ต้องใช้อะไรอะไรอย่างเงี้ยเขาก็รู้สึกว่าเขารับงานแค่นี้เขาก็พอแล้ว สุดท้ายความสุขของชีวิตจริงๆ ที่ชอบทำคือทำอะไรอ่ะ ชอบปลูกต้นไม้ เฮ้ย มึงไม่ได้ชอบปลูกมึงชอบสิ่ง ชอบทุกแบบชอบต้นไม้ ชอบต้นไม้ ปลูกต้นไม้ ชอบใบไม้ ตอนนี้ที่บ้านอะเยอะแค่ไหนนะ คือซื้อที่ใหม่เพื่อปลูกต้นไม้อะ จริงปะเนี่ย จริง แปลว่าอินมากจริงๆอ่ะ ชอบ มัน ชอบ คือ ปลูกต้นไม้ทำสวนเลยจัดเป็นแบบนั้นแบบ ว้า นี้ ว ผลไม้ก็ปลูกไหมหรือ ปลู ว่าก หมด ก็มีแบบจามาคารู อู้ตอน กะเพรา มะละพี่นก มึงไม่ปลูกสิกูชอบกินมะระขี้นกจามาคารูมีจริงๆค่ะปลูกจริงแล้วก็แบบลูกฟลิก นี่มะเขือ ดีนะแบบว่ารู้สึกว่ามีอะไรที่เขาอินจริงเพราะว่าถ้าคนที่แบบแมสเงี้ยเขาจะแบบรีบยัดงานให้ตัวเองเพื่อที่จะทำงานเยอะๆอะไร ไม่ใช่ติดก็ไม่ได้ว่าไม่รับก็รับ รับ ก็เขา แต่แบบจะรับแบบประมาณแบบ15 วัน แล้ว อะ ก็ ไรอย่าง พัก เงี้ย แล้ว ค่ะ โอ้ยถ้าถามนี้อยากรู้เลยว่าเป็นผู้จัดการใครบ้าง เป็นผู้จัดการก็คือตอนนี้ยังเป็นผู้จัดการเจนนี่ปานันอยู่ พี่เจนนี่ก็นะซึ่งไม่เคยไปดูพี่เจนนี่ จริง เลย ไม่เคย จริงก็ให้เขาดูตัวเขาเองเพราะเขาโต แต่ แล้ เรา ว หัก หางาน อยู่แล้วช่ เท่าไหร่ ำ80 20 เจนนี่80 เรา เรา80เท่าที่เปิดรายการมา ค่ะ จะรู้อยู่แล้วเขาเป็นคนแบบใส จัดแจงทุกอย่าง แม่เป็นจิ้มเป็น ซ้ำ มึงต้อง เลือด ทำอย่างนี้มึงต้องทำอย่างนี้ ชักจูแบบนี้เลยอย่างนี้เลย เป็นหุ่นเชิด หุ่นเชิด ยังเป็นอยู่เยอะไหมอ่ะให้ เหมื ค อน นเดิ ดู ม ตอบ มันเดิน ยังไงให้เราเมาส์ ก็จัดแจงทุกอย่าง เช่น ทุกอย่างทุกที่ ตั้งแต่ ที่ เช้า สามารถได้ แล้วมันดีไหม ทุกอย่า มั ง นง่ายไหม บางทีก็เป็นลำบากของกูเหมือนกันนะ อย่างเช่นอะไรที่ คือมัน รู้สึกว่า จัดแจงสมมติว่าไปกองนี้อีนี้เป็นหน้าที่คือพิธีกร เดินเข้ามาในเซตปุ๊บ5 4 3 2เอามาฮะเริ่มถ่ายยังเขายังจัดไฟจัดอะไรกันอยู่เลยอย่างนั้น ไม่ใช่คือถ้ามันไม่5 4 3 2มันก็จะอยู่กันยังไงแบบ เดินอยู่ตรงนู้น เป็นอ้อนเป็น เดิน เอื่ อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนี้ ถ้ามันไม่มีคนเริ่มหนึ่งมันก็จะไม่เริ่ม เพราะแต่ละคนเป็นองค์ตัวแม่กันหมดนึกออกปะ เขาบังคับอะไรเราบ้าง ถ้า ทุกอย่างให้กิน โด ให้กินที่ของเหลือ ไม่เคยของเหลือค่ะ คือมันติดนิสัยคือหมายถึงว่า คือเวลากินก็อยากให้กินกันแบบว่าทุกคนเป็นคันลองนึกออกปะเพราะไม่งั้นก็คือแบบอีเละ แก อีเอิร์กเล่าให้ฟังไปญี่ปุ่นกับอีฝน ครับ ไปกินราเมงซึ่งอีเอิร์กมันเบื่อมันอยากกินอะไรแซ่บๆมันอยากใส่พริกไม่ได้ มันอร่อยอยู่แล้วไม่ต้องใส่ไม่เอาอย่าใส่อยากกินเผ็ดไงไม่ได้มันต้องรสนี้อะไรอย่าง ออริจิ เงี้ นอลของเขา เขาทำมาแล้ว อะไรอย่างนั้น แล้วเคยมีจัดแจงจนเราโกรธไหมแบบโกรธจริงๆไม่เคยโกรธจริง แต่มันก็ เขาไม่ทำตาม ไม่ คื คู่ อเงี เนี่ย ย บ คู่เนี่ยก็ทะเลาะกันบ่อย แต่ทะเลาะจริงไม่จริงไม่รู้ มี บ้าง จริง ก็มีบ้างแต่มันก็ มันก็ไม่ได้ทะเลาะแบบบางทีแบบมันชอบแบบทำอะไรที่เราจะเตือนมากกว่าอย่างแบบ ยกตัวอย่าง คือมันเป็นคนพูดตรงพูดไปเรื่อยพูดไม่ค่อยคิดอะไรอย่างเงี้ย ฉันก็จะเป็นคนแบบว่าอย่างนี้ไปเลยถูกป่ะแบบไปเลยอะไรอย่างเงี้ย ตรง เวลามันเตือนเราก็ฟังว่าโอเคอ่ะอันนี้มันเกินเบอร์ไปละมันแบบว่า บางทีเมา เยอะไปละ เลย มันเมาเลย อะไรอย่าง ป้าย เงี้ย ไปละอะไร เรา อ เป็น ย่าง คน เงี้ คอย ย ดูพฤติกรรมว่า เขาอะจะเป็นคนแบบว่าเมื่อคืนมึงจำได้ไหมมึงทำอะไรจำไม่ได้ อย่างเงี้ยเขาไม่เตือนเราเรื่องแบบนู่นนี่นั่นแล้วเราเตือนอะไรเขา เขาค่อนข้างระวังตัวมาก ใช่มันเรียบร้อยมาก เพราะว่าน้องผมเคยทำข้างหลังให้พวก ไม่ถึงน้องสาวเธอเหรอ ใช่น้องสาวแท้ เอาเหรอ ๆ ชื่อ เขา อะไร ไปฝึกงาน ชื่อเมย์ ใช่ไหมน้องเมย์จำได้ เฮ้ยรู้ด้วย จำได้เขาไปฝึกงานอยู่ ใช่บอกว่าพี่นิวเป็นไงแบบเพราะผมเห็นว่าตลกมากไง เออ หลังแบบเงียบไม่พู คิดว่าความ เรี ต ยบ ล ร้อย กส่วนใหญ่อะพอมันเป็นแบบหลังปุ๊บมันก็จะเงียบกันหมดทุกคนเลย ใช่ เหมือน ใช่ โอ๊ตเหมือนอะไรอย่างเงี้ยมึง ใช่เข้าเรื่องความรักหน่อยใกล้ วาเลนไทน์แล้ว อยากรู้สเปค สเปคของเราเป็นแบบไหน สายฝออยู่แล้วเพราะสามีฉันเป็นฝออั อันนี้เป็นเกาหลีเหรอ หลักอ่านค่ะ พี่นิวเนี่ยเป็นคนที่จริงจังกับความรักมากจริงไหมครับ จริง ทำไมถึงจริงจังกับความรักมากเลย ก็มันก็คือความรักอะค่ะ เราควรที่จะรักเขาให้เต็มที่ ก็เลยจริงจังถ้า รักขโมยไป ถ้ารักแล้วไม่จริงจังอันนั้นเรียกว่าความ อ๋อ แต่
ปกติคือทุกวันนี้คุณทำตัวเป็นคนอยู่นะคะ จริงหรือไม่ จริง ตอนนี้มีแฟนปะ ไม่มีค่ะ จริงไหมที่เขาบอกว่ากูตั้งแต่ดังเนี่ยผู้ชายเข้าหาน้อยลง น้อยอะไรคะคุณแบบบ้าเหรอ ส คะ นให้กูตอบขอเถอะมึงก็ตอบเยอะนะ เลี้ยงเหมือนเรื่องตัวเองจริง ได้เท่า ไม่ใช่ กัน หรือมันก็รู้เรื่องมาไงก็เลยแบบหน่อยอะไร อยู่นิ่งๆก็ได้กูตอบบ้าง คุณตอบเขาไปหน่อย ตั้งแต่ดังเนี่ยคือคนเข้าหาน้อยลงจริงไหม ไม่จริงนะ ก็คือเยอะ ก็ ขึ้ ยั น งคุยกับคน ได้เล่น เดิมตลอด ตอนนี้กี่คน 5 คน จริงป่ะวันเนี่ย ค่ะดิฉันเป็นคนทองค่ะ ไม่ใช่เขาเรียกว่าศึกษา จริงมีคนคนเดียว คนเดียว ถ้าคนไม่เยอะไป แต่เรา จริงเหรอ คิดว่าถ้าสมมติว่าคบกันแล้วจะเปิดตัวไหม คิดว่าไม่ ทำไมอ่ะ เขาก็อายบ้านมีเพื่อนมี ต่อ แฟ ถาม น เขา ไม่คือในโลกออนไลน์ตอนนี้มันค่อนข้างโหดนิดนึง คือกับคนที่แบบอยู่นอกวงการกับคนที่เขาไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยบางทีแบบ จริง ไม่ว่าเราจะแบบเลิกกันหรือว่ารักกันอ่ะ เราจะต้องมาตอบสังคม มันก็ ว่า ไม่ เขาคือใคร อืม เลิกกันทำไมหรืออะไรเงี้ยแทนที่แบบเวลาเลิกกันเราจะได้แบบมาฮิวตัวเองหรือให้เขาไปฮิวตัวเองอะไรเงี้ยก็ต้องมานั่งเพจนั้นเพจนี้อะไรเงี้ยมันไม่จบมันจบยาก ชาวเน็ตมาถามเรากับพี่ฝนถามอะไรเราเครียดมาก เคยตอบนะ เคยพามาเจอด้วยแล้วก็หลังจากนั้นไม่พามาอีกแล้ว รู้สึกว่าพี่ผมเคยเจอแล้ว ฉันเจอทุกคนเขาก็เล่าให้ฟังหมดเจอทุกคนแต่เราก็รู้ว่าคุยกับใครเป็นยังไงอะไรยังไง เป็นห่วงวะเป็นห่วงเขาไหม ไม่ห่วงเพราะเขาทำตัวเขาเป็นดวงเมียน้อย เหรอ ไปดูดวงกันมาเขาเป็นดวงเมียน้อ จริงเหร ย อ หมอดูเขาบอกว่าเป็นดวงเมียน้อยนะคะ อีนี่ตอบกลับไปว่า ว่า ชอบค่ะ อะไร ได้ ถ้าพูดถึงความรักคนนี้บ้างล่ะความรักคนนี้ ใช่ค่ะดิฉัน กี่ปีแล้ว 11 ปีปีหน้า12 แต่งงานล่ะ แต่งงานเรียบร้อยก็อยู่ แต่งงานมากี่ปี แต่งงานมาประมาณ 7-8 ปีชื่ออะไรนะ คุณจอร์จ จอร์จ คุณจอร์จ เขาบอกยกให้เป็นสามี ประ ประ เสริ เสริ ฐ ฐที่สุด ยั เพ งไง ราะว่าฉันว่าฉันมีเป็นสามีที่ดีมากคือหมายถึงว่าเขาเข้าใจในความเป็นเรา เช่น ถ้าเรากลับบ้านดึกเขาก็ไม่เคยด่า ไม่ว่าเลยเหรอ ไม่เคยเขาบอกไปออกไปได้เลย เธอทำได้เลย เธอทำอะไรเธอทำเต็มที่ได้เลยฉันซัพพอร์ตเธออย่างเดียว ทะเลาะกันบ้างแหละ ทะเลาะส่วนใหญ่ก็ทะเลาะเรื่องปัญญาอ่อนนึกออกว่าทะเลาะเรื่องตอกเช็ดตูดแมวอีนี่ก็ไปแมวบ้านกูเป็นไง สะอาดมากเลยเหรอไม่ แล้วอีนิวชอบไปมาหาแมวบ้านกูอีนิวชอบแบบว่าไปขู่แมวบ้านกูมึงคุยกับแมวบ้านกูยังไงนะ เฮ้ย เหมือนนะ เหมือนเวลาแมวเหมือนเวลามันทะเลาะกันน่ะเมื่อกี้มีคำถามมาหนึ่งอยากรู้เรื่องป้าเตอ ปกติจะเห็นแบบการเป็นแบบโค้ช ไม่ดูแก เขาเป็นคน น่ารัก ม แกน่ารัก ลูกสาวนางจะมีเยอะใช่ไหมลูกกระเทยอ่ะเวลาไปกินถ้าไปดูหนังอะไรเงี้ยนางก็จะปิดโรงเลยแล้วก็แบบเอาลูกสาวเป็นโรงนอนนะจ๊ะ แล้วมึงรู้ไหมเขาให้เลือกที่นั่งกันเองตามดวง แล้วพอเปิดปุ๊บไปปุ๊บทุลูกเอามือควักไปใต้เก้าอี้ได้เงินกันนะคะ แล้วคนอื่นได้ แต่ 10,000อีนั่น10,000อีนี่7,000อีนั่น6,000 นี่นิวได้ บาทเดียว ไม่บอกจริง จริง ทุกจริงทุกงาน เลย งาน แล้วพี่เคยได้10,000-20,000ไหม ฉันได้เยอะฉันก็เผาว่าหลังๆมาเขาจะไม่ค่อยให้ฉันเข้าบ้านเพราะเขารู้ว่าถ้าจะฉันเข้าบ้านปุ๊บ เสียตังค์ ของคือ ของไม่ ของหาย เขาจะบอกว่า ของเขาเยอะ อุ้ยรองเท้าเธอใส่ไม่ได้แล้ววันเนี้ย อ๋อใส่คือใส่เหมือนกัน ตีนเท่ากัน ตีเท่าป้าตือจริงไหมที่ป้าตือเขาไม่ได้ให้เพื่อความอยากให้ แต่เราไถเขา จริงค่ะ เราไม่ได้ขายเราต้องมีเรื่องคือป้าตือเนี่ยจะไม่ได้เป็นคนให้เงินง่าย ๆ แต่เราเนี่ยทำในฐานะมิจฉาชีพ คือปกติแล้วเราจะต้องทำงานคนเดียว แต่ในนี้ล่าสุดเพื่อนเราถือว่าเป็นอีกเลเยอร์หนึ่งถ้าเป็นแบบว่าพวกเขา แต่ ได้ เขา แล้ ใช้ ว อย่าง นะ นี้เมื่อกี้เราอยู่อย่างนี้เมื่อกี้เราพูดว่าเพื่อนเราอยู่อีกเลเยอร์หนึ่ง ก็คือตามมาเรา เอาใหม่ทำมือใหม่สิ เท่ากันก็ได้อะ ไม่ได้ ไม่โถไอ้ มึงอยู่นี่กูอยู่นี่อย่างเงี้ยได้ แต่มึงไม่เคยได้จากเขาเลยเวลามึงจับฉลากทุกครั้งมันก็ได้แค่บาทเดียว อะไรรอบแล้วก็ได้20,000ค่ะ 20,000เพราะกูช่วยค่ะ ดวงกูไปหนุนมึง นี่ ไม่ล่าสุด ว่า อีนี่คือเราอะได้จากป้าตือบ่อยอยู่แล้วเพราะบางทีเวลาสมมติว่าสมัยก่อนถ้าป้าตือโทรมาคุยกับโทรศัพท์กับเรานานเราก็บอกว่านานเกินไปละโอนตังค์มาสิขี้เกียจจะคุยเปลืองน้ำลายเหนื่อย เราจะวางสายก่อนเลย ถ้าไม่โอนมาจะไม่รับ โอนปุ๊บรับโทรศัพท์เลยคุยได้เลย เท่าไหร่ ยาว อันนั้นคือเท่าไหร่ 30,000ถ้าอยู่กัน3 คนคนละ10,000
ป้าตื้อไปรับโทรศัพท์ได้ ล่าสุดเกิดเหตุการณ์ที่เขาสองคนได้มีการโทรศัพท์เกิดขึ้นคืออะไรคะ โทรคุยกับลูกสาวนางชอบโทรมาคุยกับลูกสาวอยู่เลยโทรมาคุยกับนี้ใช่ปะนี่ก็คุยแล้วนางอาจจะมีพี่เลี้ยงแล้วนางจะชอบแบบไลฟ์สดกินแบบส้มจากญี่ปุ่น ลูกละ600ลูก อ๋อ ละ เป็นฟิลเขาชอบไลฟ์แบบ เป็นไฮโซ มันดูแล้วจะเป็นไฮโซ ทุก เป็น ค แฟ รั้ง ชั่น ที่ โชว์ เวลาเขาคุยโทรศัพท์เนี่ยเขาจะชอบแบบเปิดกล้อง แล้วลูกทำอะไรอยู่อ่ะแม่ทำนันนี้แต่แม่ เดี๋ย น ว ว นะ ด อันนี้เราได้นะเขาไม่โกรธเนี่ย ได้ ได้ เดี๋ยวโกรธปุ๊บแล้วทีนี้วันนั้นก็ได้ยินพี่เลี้ยงคุยกับพี่เลี้ยงบอกว่าพี่นูตอะแตงไทยหมดยัง แต่ตอนนั้นกินอะไรอยู่นะ ในกล้อง ส้มลูกละ900-800ไปไหนอะถามแม่กินแตงไทยด้วยเหรอเมลอนญี่ปุ่นถามแล้วแม่กินกับอะไรเมลอนเม็ดแมงลักล่ะแม่เป็นไฮโซแม่กินแตงไทยกับเม็ดแมงลักได้ไงวงการไฮโซแม่รู้โป๊ะนะเนี่ยแล้วยิ่งถ้าอีฝนรู้นะแม่มันเอาไปพูดทั่วหมดเลยนะ เสร็จ ล้อแล้วลูกจะเอาเท่าไหร่ล่ะ เขาเก็บมาอย่างนี้เองเลย หนูไม่เอาหรอกก็เลยก็เปลี่ยนเรื่องก็คุยเรื่องนั้นเรื่องนี้ปุ๊บแม่แล้วปกติแม่มูไหมไม่นะแม่แบบเป็นคนนับถือตัวเองอ่ะแม่จะมีตรรกะมีแม่อะไรอย่างเงี้ยคุยไปสักพักนึงพี่นูตน้ำมนต์อยู่ไหนอ่ะที่หลวงพ่อให้เอามาอาบอ่ะ เราก็สอน อาบเลยเหรอ แม่ไม่มูจริงปะเนี่ย อาบเสร็จปุ๊บ เช้าปุ๊บ ปิด โทร ตา เช้าปุ๊บเขาก็เก็บไว้ อีฝนอยากมีเงินใช้ปะ เป็น ก็เลย วิชาชีพ เล่า อะ เรื่องนี้ เออ ปุ๊บอีนี่โทรเลยโทรว่า อีกบอกว่าปึ้งโทรไปมึงเคยแบบเหมือนแบบมีเรื่องแล้วจะไปขู่คนป่ะปึ้งฮัลโหลตือทำไรอ่ะอยู่นี่เลยกูรู้เรื่องหมดแล้วนะ นี่เชื่อไปก่อนไม่บอกว่าเรื่องไหน ไม่พูดมันต้องไม่พูดแบบกูรู้เรื่องหมดแล้วนะเรื่องอะไรลูกมึงพูดออกมามึงกินกับอะไร น้ำกะทิเลย น้ำตาลหรือน้ำกะทิต้องเกิดก่อน ฟังนะตือตอนเนี้ยอยู่กับผู้มีอิทธิพลในวงการบันเทิงอีก1 คน ถ้ากูเปิดสปีกเกอร์โฟนเขาจะได้รู้เรื่องนี้ด้วย ลูกจะเอาเท่าไหร่ ซึ่งตอนนั้นอยู่กับจูดี้ จูดี้เปิดสปีกเกอร์โฟน พี่จูดี้ เปิดสปีกเกอร์โฟนจูดี้มึงรับรู้ไว้นะอีกคนที่มันเป็นไฮโซอ่ะไม่กินแตกไทย ลูกหยุดลูกแม่โอนมาหนู10,000อีนิว10,000แต่ตอนนี้อีจูดี้รู้แล้วให้อีจูดี้ 2,000โอเคไหมได้ลูกกดโอนค่ะ มีหลักฐาน โอนมาแล้ว แต่โลกก็รู้อยู่ดี เพราะว่าตือเขาก็มีลูกรักของเขาก็คือคุณมิกเฉลิมศรีเพราะว่าคือเขาให้โดยเสน่หาแต่ของพวกเราต้องได้โดยการขู่เข็นเข้าใจไหมเลย อยากถามในเมื่อเป็นแบบคอนเทนต์ครีเอเตอร์แล้วกันทั้งสองคนว่าเด็กรุ่นใหม่ที่เสพสื่อออนไลน์หรือว่าคิดคอนเทนต์ออนไลน์อย่างเงี้ยยุคนี้อะไรคือสิ่งสำคัญที่ต้องทำหรือว่าต้องมีในการแบบเป็นครีเอเตอร์ออนไลน์แบบเนี้ยนี่ คือการเป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์อ่ะเราสามารถเป็นได้เลยทุกคน ใช่ สามารถทำได้แค่เรามี มือถือ สิ่งที่เรารักแล้วก็ชอบน่าสนใจแต่สิ่งที่เราทำอ่ะควรจะคิดให้ดีก่อนว่าออกมาสู่โลกออนไลน์แล้วเนี่ยมันมีฟีดแบ็กยังไงกับสังคมบ้าง อันนี้คือบอกน้องๆหรือ บอกตัวเองด้วย เพราะว่าเราสามารถเกิดได้ภายในคืนเดียวและสามารถดับได้ในคืนเดียวเหมือนกัน จริงอันนี้จริงมันไปเร็วมากๆ ใช่ค่ะ ออนไลน์อะ คนมันเป็นคำว่าอินฟูเนาะอินฟู ง่าย มันง่ายเสียเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ย มีคนฟอร์ 5,000 ก็นับแล้ว ใช่มันแบบมันทุกคนมันเร็วมากอะไรเงี้ยก็อยากให้มีสติแบบว่ากันเยอะๆอะไรเงี้ยแบบ ไม่ดี อาจจะต้องอยู่ในสายตาแบบว่า ผู้ปกครอง บ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าอันนี้ฝากไปถึงแบบว่าเด็กๆรุ่นใหม่อะไรเงี้ยมากกว่าอะไรเงี้ยเพราะว่าทุกคนมันมีมือถือกันหมดแล้วเนาะอะไรเงี้ยเพราะว่าบางทีแบบพ่อแม่ก็อาจจะต้องเข้ามาดูด้วยมันไม่ใช่แค่ตัวเอง ใกล้ชิดนิดนึง ใกล้ชิดนิดนึงเราฝากไปถึงพวกเป็นอย่างนั้นดีกว่าอะไร ค เงี้ย รับผม สุดท้ายฝากผลงานหน่อยพี่ ค่ะฝากหนังด้วยนะคะปลายปี ครับ ค่ะ ปีนี้นะคะคิซิน่าแซ่แต้มาแน่ๆนะคะเดือนกรกฎาคมนะคะ ฝากกดจองบัตรแล้วก็เวิลด์ทัวร์พวกเราไปแน่ๆนะคะ ที่แรกนะคะที่ซิดนีย์ซิดนีย์แต่ว่าเดี๋ยวเราบอกอีกรอบนึงว่าเราจะไปเมื่อไหร่ไปแน่ๆนะคะถูกต้องค่ะ
ไปแน่ๆนะคะ ปีนี้เจอกันค่ะที่ออสเตรเลียนะคะไปแน่ๆ โอเคฝากแฟนมิตรของทั้งคู่ด้วยนะครับ ได้ เวิร์ทัวร์นี่ผม World รอติดตาม ไปจริง อยากรู้ว่าเป็นยังไง ไปจริงไปจริง แน่นอนไวรัลแน่นอน ครับ เอาแล้วคริสติน่าแซ่แต้ออนเวิร์ทัวร์แล้ว อ่าน นะครับและขอบคุณพี่ฝนกับพี่นิวมากนะครับ ขอบคุณครับ วันนี้ขอบคุณทั้งสองคนมาก แล้วก็กลับมาเจอได้ใหม่นะครับ วันอาทิตย์ 11:45 ทางช่องวัน 31 นะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอเชิญครับ พี่ต้นหอมสกุลตราตามธรรมเนียมขอดูฟีดในมือถือได้ปะ เดี๋ยวก่อนเช็คก่อน แล้วใช้ฟิล์มกัน มองจากมุมนี้ไม่เห็นบาร์โฮสเป้ยกับพี่เตทำได้ไหม คุณทำไหวหรือเปล่า นี่เฮ้ย ถอดปุ๊บโพสต์ปั๊บเลยหรอลืมตัวยิ้มหรอเอาจริงอะมานั่งอะมันก็ชอบเราทุกคนแหละ ไอเราก็สวยซะด้วย เราก็แบบทำไมนั่งนิ่งเขาบอกแบบผมให้เกียรติไม่ต้องไม่ได้มีเกียรติ